โอเคครับมามาต่อกันในแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับข้อ24ครับคุณสมบัติหรือปรากฏการณ์ในข้อใดอธิบายคลื่นนิ่งนะครับการแทรกสอดรวมกันของคลื่นแล้วก็แหล่งกำเนิดอาพันธ์ใช่ไหมครับก็คือ24ตอบ4เนาะก็คือทุกอย่างเลยที่เราคุยกันใช่ไหมครับว่าก็คือเกิดจากการแทรกสอดถ้าไม่เกิดคลื่นนิ่งใช่ไหมแล้วก็มีการรวมกันได้ของคลื่นและแหล่งกำเนิดอาพันธ์ก็คือต้องมีความถี่เท่ากันด้วยเนาะนะครับมันถึงจะทำให้เกิดรูปสวยๆแบบนั้นนะครับต้องเล่าด้วยว่ามันต้องเกิดรูปสวยๆแบบนั้นแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ แหล่งกำเนิดอาพันธ์แล้วมันแทรกสอดก็ได้ไหมได้นะครับแต่ว่ารูปคลื่นมันก็อาจจะพิลึกพิกือนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะข้อ25ครับคลื่นนิ่งนะครับเป็นคลื่นที่เกิดจากการแทรกสอดกันของ2ขบวนนะครับที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการแต่ว่าเคลื่อนที่สวนทางกันถ้าคลื่นนิ่งนะครับที่เกิดขึ้นมีตำแหน่งบับและบับและปฏิบับอยู่ห่างกันเป็นระยะทาง1เมตรนะครับถามว่าคลื่นที่มาแทรกสอดกันนี้จะต้องมีความยาวคลื่นกี่เมตรนะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบง่ายๆนะว่าเมื่อกี้สมมติถ้าเกิดเราบอกว่าเราจำได้นะครับภาพของการเกิดคลื่นนิ่งใช่ไหมสมมติผมวาดแค่นี้พอนะครับมี4ลูปใช่ไหมครับแหล่ง1แหล่ง2อะไรเงี้ยนะครับเราก็บอกว่าแนวนี้ก็คือแนวที่โป่งๆเนี่ยก็จะเป็นแนวที่เป็นปฏิบัติใช่ไหมครับส่วนแนวที่เป็นจุดตรงนี้ก็จะเป็นแนวบับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเนี่ยระยะนี้ก็คือระยะที่บับกับปฏิบัติเนี่ยห่างกันเนี่ยคือมีระยะ1เมตรก็คือแค่ระยะเท่านี้เท่านั้นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้1เมตรนะครับเขาก็เลยถามว่าแลมด้าเป็นเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าอะไรครับเรารู้ว่า1ลูปเนี่ยระยะ1ลูปมันเท่ากับเท่าไหร่นะครับแลมด้าส่วน2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตามเนี้ยถ้าระยะปฏิบัติกับบับที่อยู่ใกล้กันห่างกัน1เมตรมันมีขนาดอยู่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ครึ่งลูปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าครึ่งลูปมีค่าเท่าไหร่ก็ครึ่งลูปก็คือเท่าไหร่ครับ ระยะ x เท่ากับครึ่งลูปตรงนี้ก็คือ1ส่วน2คูณกับแลมด้าส่วน2ไปอีกนะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับแลมด้าส่วน4และระยะที่ห่างกันตรงนี้ที่เขาบอก1เมตรนะครับก็แทนเข้ามาแลมด้าก็เป็นเท่าไหร่ครับ4ย้ายขึ้นไปคูณก็กลายเป็นอะไรครับ4เมตรนั่นเองโอเคไหมครับก็ตอบข้อ4นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทฤษฎีหรือว่าความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องลูปแล้วก็บับปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการคำนวณต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ